ปั้นพอร์ตบวก 3,000 ด้วยมือถือเครื่องเดียววันนี้ผมจะมาใช้เทคนิคสแกลปิ้ง1 นาทีเทรดเก็บกำไรทองคำให้ดูแบบทีละสเต็ปพร้อมเผยเคล็ดลับแก้พอร์ตยังไงไม่ให้ติดลบ 100% ใครที่เทรดแล้วล้างพอร์ตบ่อยห้ามพลาดในคลิปนี้โดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อนโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้บล็อก XM ที่เปิดมานานกว่า 15 ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นโดยการลงทะเบียนง่ายๆสามารถทำตามได้เลยหลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก3 ขีดขวาบนกดเริ่มต้นเลยก็ให้เลือกประเทศไทยกรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะเวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆก็จะได้รับด้วยนั่นเองซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลยทีนี้หลังล็อกอินมาแล้วเราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกันให้กดตรงบัญชีเลือกบวกกดบัญชีจริงเลือกเป็น MT5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1:1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษแล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อแล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยหลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงินผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูกสแกน QR Code ให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชีหน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป MT5 นั่นเองก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมาแค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยสามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆโดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือกซิกแซกแล้วเซตค่าตามนี้เลย5 5 3แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลยหลังจากนั้นกดบันทึกขวาบนแค่นี้ก็เป็นการเซตอินดิเคเตอร์ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองเรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดวันนี้กันนะครับเปิดการมาจังหวะนี้เพื่อนๆดูด้วยสายตานะก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบดาวเทนอย่างชัดเจนเลยนะดูจากสวิงในส่วนของซิกแซกนะครับทีนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของเส้นแนวนอนเข้ามาช่วยนะครับจังหวะนี้มีการเกิดบอสนะครับก็คือชนะในส่วนของสวิงก่อนหน้าได้แล้วก็มีสัญญาณในกลุ่มอันเลิร์นะส่งมาด้วยนะครับว่าตอนนี้มีการเกิดบอสใน M1 นะสินทรัพย์ก็เป็นทองคำนั่นเองโดยทีนี้ผมให้ทริคอย่างหนึ่งในการมองหาสวิงหรือว่าหาสวิงสำคัญที่เกิดบอสหรือว่าช็อคนะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปดูไกลนะให้ดูประมาณ 5-10 สวิงย้อนหลังนะครับว่าตอนนี้มีรูปแบบเป็นเทรนแบบไหนหรือว่าทรงกราฟเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงอยู่นะอย่างจังหวะนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชัดเจนนะฮะ10สวิงล่าสุดของซิกแซกเนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้กราฟกำลังไต่ระดับลงนั่นเองดังนั้นเพื่อนๆก็มองหาสวิงที่กราฟสามารถลงมาต่ำกว่าสวิงก่อนหน้าของซิกแซกก็จะเป็นจุดบอสนั่นเองเราก็สามารถใช้ในการหาคีย์เลเวลนะฮะอย่างในจังหวะนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของ Fibo Retracement เข้ามาช่วยนะครับก็ถ้าเป็นรูปแบบขาลงนะจะตีจากจุดไฮลงมาหาจุดโลด้านล่างทีนี้ก็สามารถวางในส่วนของเซลล์ลิมิตเอาไว้ได้เลยโดยผมก็จะวางไว้โซนแรก 38.2 โซน2 50แล้วก็โซนสุดท้าย 61.8 เอาไว้ทั้ง3โซนลักษณะนี้เลยหลังจากนั้นผมก็จะวางไม้เฮดจิ้งนะฮะไว้ตรง 78.6 นะครับก็คือเลเวลนี้เป็นเลเวลในการแก้ไม้เวลาที่กราฟผิดทางนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องเสีย 100% นะจากในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้แชร์ประสบการณ์นะครับว่าทำยังไงนะเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับก็วางไว้ตรงนี้นะฮะซึ่งขนาดหลอดเนี่ยผมก็จะใช้ให้เท่ากับที่ผมวางในส่วนของเซลล์ลิมิตเลยนะเพื่อที่จะได้เวลาโดนลากขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้เสียไม่เยอะนะครับแล้วก็เราก็สามารถควบคุมความเสี่ยงได้นะผมก็ใช้0.12 หลอดนะและที่สำคัญเลยนะฮะในส่วนของเมนูที่ขึ้นแสดงนะครับต้องให้ขึ้นเป็น buy stop เท่านั้นนะเพราะว่าเราจะใช้เป็นไม้แก้นะเวลาที่จะผิดทางนะครับแล้วก็ TP นะตั้งไว้ที่เลเวล100นั่นเอง
ลังจากนั้นผมก็ลาก SL นะของทั้ง3โซนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 61.8 50 แล้วก็ 38.2 นะครับเอาไว้ตรงบริเวณเลเวล100ตรงนี้เช่นกันนะครับเพื่อเป็นจุดยอมแพ้ของกลยุทธ์นี้นั่นเองซึ่งตอนนี้กราฟก็สามารถขึ้นมารับได้ถึง2ออเดอร์เลยนะฮะก็คือตรง50แล้วก็ 38.2 หลังจากขึ้นมารับแป๊บเดียวเองนะมีการย่อลงอย่างรุนแรงเลยนะครับจริงๆต้องตั้ง TP ไว้ตรง 11.8 นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกราฟลงมาเกินเรียบร้อยแล้วแบบนี้ก็ถือว่าเกินเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะทำการเข้ามาที่หน้าซื้อขายแล้วก็ทำการปิดสถานะที่กำไรนั่นเองนะฮะก็เซตอัพแรกของวันนี้นะก็ถือว่าตรงตามเป้าหมายเลยนะครับสามารถลงมาถึง TP ได้นั่นเองแล้วก็ส่วนออเดอร์ที่เหลือที่กราฟไม่สามารถขึ้นไปรับได้ผมก็จะทำการลบคำสั่งที่ลิมิตออกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปเทรดในส่วนของเซตอัพใหม่นั่นเองนะครับทีนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยนะจากออเดอร์เมื่อกี้นะครับกราฟก็สามารถลงมาต่ำกว่าสวิงโลก่อนหน้าได้นะครับทำให้เกิดรูปแบบการบอสใหม่หรือว่า break of structure นั่นเองแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะจะใช้ในส่วนของฟิโบเข้ามาช่วยนะครับตีจากจุดไฮลงมาหาจุดโลล่าสุดก็จะได้โซนรอคอยคีย์เลเวลหลังจากนั้นผมก็ทำการตั้งในส่วนของเซลล์ลิมิตนะฮะตรง 38.2 50 แล้วก็ 61.8 แล้วก็ตั้งไม้ hedging ตรงเลเวล 78.6 นะครับก็เพื่อนๆอย่าลืมนะกดตรงเมนูตรงนี้ด้วยนะฮะให้เป็น buy stop นั่นเองแล้วก็ตั้งในส่วนของหลอดไซส์นะฮะให้เท่ากับขนาดของเซลล์ลิมิตที่ใช้หลังจากนั้นก็ตั้งในส่วนของ TP เอาไว้ตรงเลเวล100ด้านบนตรงนี้เลยแล้วก็ออเดอร์เซลล์ลิมิตที่เหลือนะครับก็ตั้งเหมือนเดิมเลยนะฮะลากในส่วนของSL นะครับไว้ตรงเลเวลด้านบน100ตรงจุดเดียวกันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเซตอัพทั้งหมดนะครับก็เหมือนกับออเดอร์ก่อนหน้านี้เลยนะเพียงแต่ว่าจังหวะนี้กราฟยังไม่ลงมาถึง TP นะครับผมก็จะตั้งในส่วนของTP ของเซลล์ลิมิตนะเอาไว้ตรงเลเวล 11.8 นะครับก็จิ้มไปทีละโซนนะครับแล้วก็ลากมาไว้ตรง 11.8 นะฮะทั้ง3โซนของเซลล์ลิมิตได้เลยก็จะได้รูปแบบเซตอัพขาลงที่สมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ A few minutes later เอาล่ะทีนี้เปิดกราฟอีกทีโอ้โหใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะถึง TP 11.8 ทั้ง3ออเดอร์เลยก็สวยงามมากๆนะครับสำหรับจังหวะนี้ตามเป้าหมายเซตอัพที่ตั้งไว้เลยแล้วก็ในส่วนของ buy stop ตรงนี้นะผมก็จะทำการแตะไปที่ออเดอร์แล้วก็กดลบคำสั่งได้เลยนั่นเองเพื่อที่จะเป็นการล้างกระดานแล้วก็จบเซตอัพนี้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับซึ่งทั้ง3ออเดอร์ที่ถึง TP นี้นะครับก็ทำให้บวกเพิ่มมาอีกประมาณ40กว่าเหรียญนะตอนนี้นะครับในพอร์ตก็มีอยู่ประมาณ75เหรียญนั่นเองนะครับเป้าหมายวันนี้ก็คือ100เหรียญจังหวะนี้มีสัญญาณเกิดช็อคนะฮะผมก็เปิดกราฟเข้ามาดูนะครับซึ่งกราฟตอนนี้เกิดรูปแบบการกลับตัวไม่สามารถลงมาต่ำกว่าเส้นสีขาวตรงนี้ได้นะแล้วก็มีการกระชากขึ้นไปชนะในส่วนของไฮก่อนหน้านี้ได้นะฮะผมก็ทำการลากในส่วนของเส้นสีขาวตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงจุดที่เกิดการช็อคหรือว่า change of character นั่นเองหลังจากนั้นผมก็ตีในส่วนของเส้นสีขาวอีกเส้นหนึ่งตรงบริเวณจุดไฮตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าดูแบบนี้เนี่ยจริงๆครับสามารถทำบอส1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าจุดนี้ก็สามารถโดนชนะขึ้นไปต่อได้นะแบบนี้แปลว่ากราฟมีการเปลี่ยนทิศเป็นที่เรียบร้อยสัญญาณช็อคก่อนหน้านี้ผมมาไม่ทันนะฮะแต่ตอนนี้หน้ากราฟจริงๆเกิดการบอสอยู่นั่นเองดังนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในเงื่อนไขเทคนิคในการเซตอัพเทรดอยู่ผมก็ทำสเต็ปเดิมเลยก็จะใช้ในส่วนของฟิโบเข้ามาช่วยหากเป็นรูปแบบขาขึ้นลักษณะนี้ก็จะตีจากจุดโลขึ้นไปหาจุดไฮสูงสุดในปัจจุบันนี้ก็จะได้ในส่วนของโซนรอคอยคีย์เลเวลแล้วนั่นเองทีนี้ผมก็ตั้งในส่วนของ buy limit เอาไว้ตรง 38.2 50 แล้วก็ 61.8 แล้วก็ไม้วาง hedging เผื่อผิดทางนะครับตรง 78.6 และที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมนะตรงนี้นะครับจากเป็น buy limit ตรงนี้นะครับให้กดเปลี่ยนเป็น sell stop นั่นเองนะครับก็จะได้รูปแบบลักษณะหน้าตาแบบนี้สำหรับในส่วนของไม้ hedging ของเรานั่นเองซึ่งผมก็ลาก TP เอาไว้ตรงเลเวล100ด้านล่างเลยนะแล้วก็ในส่วนของไม้ลิมิตทั้ง3ไม้นี้นะครับผมก็ตั้ง SL ไว้
ตรงด้านล่าง100เหมือนกันเลยนะฮะเพื่อเป็นจุดยอมแพ้ตรงจุดเดียวกันทั้งหมดนะครับส่วน TP ก็ตั้งเลเวลเดิมเลยนะครับตรง 11.8 นะครับอันนี้คือกรณีตามเซตอัพปกติที่เทรดขาขึ้นนะครับก็จะวางประมาณนี้เลยนะฮะแต่จังหวะนี้พิเศษนิดนึงนะฮะหลังจากที่กราฟลงมารับในส่วนของ 38.2 ได้แล้วนะก็มีการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะซึ่งผมก็ได้มีการขยับ TP ขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งนะก็จะปิดตรงสวิงไฮหรือว่าตรงเลเวล0เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าตอนนี้เราได้ออเดอร์เดียวอยู่นะถ้าหากว่ามาถึงในส่วนของ TP 11.8 เนี่ยมันก็จะดูแคบเกินไปนะผมก็เลยขยับ TP ขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งนะจะได้เลนระยะนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นผมก็มีการลากในส่วนของ SL นะมากันหน้าทุนเอาไว้ตรงออเดอร์38.2 ตรงนี้เลยเพราะว่าจะได้ปิดประตูขาดทุนสำหรับออเดอร์นี้หากว่าไม่เป็นไปตามแผนนั่นเองนะครับโอเคสุดท้ายนะฮะลงมาโดนหน้าทุนนะหรือว่า BE ตรง 38.2 พอดีนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมก็จะทำการวางในส่วนของ buy limit เอาไว้ตรง 38.2 อีกครั้งหนึ่งนะเป็นการย้ำในส่วนของออเดอร์เดิมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้กราฟยังไม่ถึงในส่วนของจุดสวิงไฮด้านบนเลยนะครับผมมองว่าช่วงนี้กราฟอาจจะวิ่งพักแรงหรือว่าพักตัวอยู่นั่นเองดังนั้นจังหวะนี้ผมก็อยากลองเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งว่ากราฟสามารถลงมารับออเดอร์ที่เหลือได้อีกรอบไหมถ้าหากว่ากราฟไม่สามารถลงมารับได้นะผมก็จะรอในการเทรดเซตอัพใหม่แต่ถ้าหากว่ากราฟจังหวะนี้สามารถลงมารับได้ก็ตามแผนเดิมของเราในส่วนของแผนแรกนั่นเองนะครับเอาล่ะเปิดมาอีกทีตอนนี้กราฟนะฮะก็สามารถลงมารับได้2ออเดอร์นะฮะตรง 38.2 แล้วก็50นั่นเองนะครับก็วอลลุ่มตอนนี้นะค่อนข้างได้เปรียบเลยนะกราฟกำลังพุ่งขึ้นเลยอีกนิดนึงเรียบร้อยนะครับถึงในส่วนของจุด TP 11.8 อย่างสวยงามเลยนะครับทั้ง2ออเดอร์นี้นะก็ตามแผนตามหน้าเทรดที่เราได้วิเคราะห์แล้วก็ทำการวางในส่วนของออเดอร์ไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับแบบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบในส่วนของเซตอัพขาขึ้นนะฮะส่วนออเดอร์ที่เหลือไม่ว่าจะเป็น 61.8 ตรงนี้นะครับผมก็จะทำการติ๊กลบออกไปนะครับแล้วก็ในส่วนของเซลล์สต็อปก็ทำการลบออกเช่นกันนั่นเองนะฮะซึ่งในจังหวะนี้นะก็ถึง TP นะบวกมาอีกประมาณ30กว่าเหรียญนะครับก็ส่งผลทำให้วันนี้ถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมนะในส่วนของการตั้งค่าเลเวลฟิโบนะครับที่ผมใช้ในคลิปนี้นะก็ตั้งตามนี้เลยนะครับจะมีตรงเสริมเข้ามานะ 78.6 แล้วก็ 11.8 นั่นเองนะครับสามารถพอดวิดีโอแล้วก็ตั้งตามได้เลยนะฮะไม่มีเทคนิคไหนหรือว่ากลยุทธ์ไหนที่สามารถชนะตลาดได้ 100% สำหรับกลยุทธ์ในคลิปนี้เนี่ยวิลเลจที่ผมได้แบ็กเทสมานะฮะก็อยู่ที่ประมาณ72กว่า%เองนะฮะนั่นก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเทรด10ไม้เนี่ยก็มีโอกาสที่เพื่อนๆแพ้ได้ถึง3ไม้ด้วยกันนะครับดังนั้นผมก็จะให้ดูอีกมุมหนึ่งไม่ได้มีแต่การเทรดชนะอย่างเดียวนะเวลาที่เทรดผิดทางหรือว่ากราฟไม่ได้วิ่งไปหาในส่วนของ TP จะเป็นยังไงแล้วก็วิธีที่ไม่ให้พอร์ตติดลบ 100% สำหรับในตัวอย่างนี้นะก็จะเป็นรูปแบบเทรดขาลงนะครับก็เซตอัพเหมือนเดิมเลยนะเราก็วางตรง38.2 50 แล้วก็ 61.8 และที่สำคัญในส่วนของ 78.6 ตรงนี้แหละนะฮะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถยังกลับมาบวกได้เวลาที่กราฟวิ่งผิดทางนั่นเองแล้วก็จุดตั้ง TP ตรงเลเวล100ส่วนจุด Stop Loss ทั้ง3ออเดอร์นะฮะก็ตรงเลเวล100เช่นกันนะครับเป็นจุดที่เราจะยอมแพ้นั่นเองทีนี้เมื่อกราฟขึ้นมาแตะในส่วนของ 78.6 แล้วก็แปลว่ามีโอกาสที่จะผิดทางสูงนะครับก็เหมือนกับในตัวอย่างนี้เลยนะฮะกราฟมีการพุ่งขึ้นไปหาในส่วนของจุดเลเวล100ทำให้ทุกออเดอร์เนี่ยปิดทั้งหมดเลยนะทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนนะครับเป็นการล้างกระดานทั้งหมดนะซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเพื่อนๆดูนะเราก็จะมีในส่วนของไม้ที่โดน SL ทั้งหมด3ไม้แล้วก็มีไม้หนึ่งนะสังเกตดูนะจะถึง TP โดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับทำให้จังหวะนี้เนี่ยเสียหายน้อยลงนะครับก่อนแรกเวอร์ชั่นที่ผมไม่ได้มีไม้ hedging เข้ามาช่วยนะฮะก็จะติดลบเพื่อนๆลองบวกดูนะประมาณ103เหรียญเลยนะถ้าเราไม่มีในส่วนของไม้ 0.09 นี้เข้ามาช่วยนะครับแต่ทีนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะจังหวะนี้โดนลบประมาณ57เหรียญเท่านั้นเองนะหรือว่าช่วยได้ประมาณ 40-50% เลยนะ
ทำให้พอร์ตของเรานะยังอยู่รอดได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากให้พอร์ตตรงนี้ติดลบเลยนะเพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเหมือนคลิปก่อนหน้านี้เลยนะผมก็จะเพิ่มหลอดตรง 0.09 เนี่ยให้คูณประมาณ 2-3 เท่านะครับให้ไม้นี้เนี่ยเป็นการเฮดทั้ง3ไม้หรือว่าเป็นการ cover ทั้ง3ออเดอร์ที่ติดลบนะก็ทำให้บาลานซ์กำไรของเราตรงนี้เนี่ยสามารถกลับมาเป็นบวกได้เลยเช่นกันนะครับแต่มันก็จะมีความเสี่ยงนะที่ผมได้ไปทดลองมานะฮะก็จะใช้หลอดค่อนข้างจะใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเงินทุนไม่ถึงเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่อันนี้คือตัวอย่างในส่วนของเซตอัพเทรดขาลงกรณีที่เราเทรดผิดทางนั่นเองอันนี้คือรูปแบบเทรดขาขึ้นนะฮะต่อจากเมื่อกี้เลยนะเป็นวันเดียวกันด้วยนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยก็เทรดตามเซตอัพเดิมเลยก็จะตั้งในส่วนของ buy limit เอาไว้ตรง 38.2 50 แล้วก็ 61.8 แล้วก็จุดหมาย hedging ฉุกเฉินเวลาที่ผิดทางนะฮะตรง 78.6 ตรงนี้นะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นหมาย hedging ต้องเป็น sell stop นะฮะก็คำนวณหลอดดีๆให้เท่ากันนะครับซึ่งกรณีนี้จะค่อนข้างพิเศษเลยนะเมื่อกราฟลงมาแตะในส่วนของเลเวล 78.6 หรือว่าไม้ hedging ฉุกเฉินแล้วแต่ไม่สามารถลงไปถึงในส่วนของเลเวล 100 ด้านล่างตรงนี้เราจะทำยังไงอันนี้คือคำถามที่มีคนถามเข้ามาในหลังไมค์นะฮะถ้าหากว่ากราฟเป็นลักษณะนี้เมื่อได้ไม้ hedging แล้วไม่ลงไปตามแผนฉุกเฉินด้านล่างผมก็จะมีวิธีปิดเกมแผนสุดท้ายจริงๆนะครับก็คือเราสามารถตั้งในส่วนของไม้ SL ขึ้นมาได้นะครับก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูจังหวะนี้ผมจะตั้งในส่วนของ SL ของไม้ hedging ตรงนี้เอาไว้ตรงเลเวล 23.6 ดูดีๆนะเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้ผมก็จะเลื่อนในส่วนของไม้ TP นะจากเดิมจะอยู่เลเวล 11.8 จะเลื่อนลงมาหา 23.6 ตรงจุดเดียวกันกับจุดSL ของไม้ hedging ตรงนี้เลยก็จะเลื่อนลงมาตรงจุดเดียวกันทั้ง3ออเดอร์เลยนะครับแค่นี้ก็จะเป็นการจัดการไม้ hedging ที่ไม่ลงมาถึงเลเวล 100 ได้แล้วนั่นเองซึ่งถ้าหากว่ากราฟเลือกไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งยังไงเราก็ขาดทุนอยู่ดีนะเหมือนกับในจังหวะนี้นะฮะกราฟก็สามารถขึ้นไปถึงในส่วนของเลเวล 23.6 ด้านบนตรงนี้ทำให้ทุกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือว่าไม้ hedging ที่ขาดทุนนะฮะก็ปิดรวบในส่วนของจุดนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็จังหวะนี้ส่งผลทำให้ไม้บายของเราเนี่ยสามารถขึ้นไปถึงในส่วนของ TP แล้วก็ไม้ hedging มาโดน SL นะครับซึ่งเพื่อนๆลองบวกลบกันดูนะในส่วนของไม้ที่ถึงกำไรนะฮะก็รวมได้ประมาณ51เหรียญนะไปลบกับในส่วนของไม้ hedging นะฮะก็ผลลัพธ์ออกมาประมาณ 46.5 เหรียญนะฮะซึ่งก็ต้องยอมนะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเจอรูปแบบลักษณะนี้หรือว่ามีการลอสมาแตะในส่วนของไม้ hedging 2 ครั้งติดนะฮะให้เพื่อนๆทำการหยุดเทรดวันนี้เลยนะเพราะว่ากราฟไม่เป็นไปตามเซตอัพแล้วหรือว่าไม่เป็นใจนั่นเองนะครับจะเป็นรูปแบบเทรนก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเป็นการถักเปียหรือว่าวิ่งเป็นไซด์เวย์ในกรอบสั้นๆนั่นเองนะครับทำให้ไม่เข้ากับแนวทางในการเทรดซึ่งกลยุทธ์ที่ผมเทรดในคลิปนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับรูปแบบการเป็นเทรน following มากกว่านั่นเองนะครับก็ขอฝากเอาไว้เนาะถ้าเกิดว่าผิดทาง TT สัก 2-3 ครั้งเนี่ยเราก็ควรหยุดในวันนี้เนาะเพราะถ้าหากฝืนเทรดต่อไปกับพฤติกรรมตลาดที่ไม่ตรงกับแผนเซตอัพของเรามักจะส่งผลเสียแล้วก็นำไปสู่การล้างพอร์ตในที่สุดนั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย